ตกใจตกใจเหมือนกันจะพูดคำใดๆออกไปมันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใครเมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจมันไกลเกินมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นอาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะเราบังเอิญอยู่ด้วยกันเพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจเธอมาบอกอยู่อย่างนั้นเธอเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีวันที่เข้าใจวันนั้นก็ยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงจะอยู่ตัวเองทำไมจนอยากจะหยุดหายใจมันไกลจนมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นอาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกันเพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจเธอมันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจวันนั้นก็ยังมีเธอให้รู้มันเป็นยังไงไม่รู้มันเป็นยังไงที่อยู่ตัวเองทำไมเพื่ออะไรที่อยู่ตัวเองทำไมสองทางเราคงต้องตัดสินใจเราจะไปทางไหนกันดีจะอยู่หรือไปยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจเธอมาตอนอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจวันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงจะอยู่ตัวเองทำไมจะอยู่ตัวเองทำไมสวัสดีครับลืมยับเลยเป็นไงจริงขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับมินปิน